สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับ One Dish by The Food Farm ค่ะและนี่เบนนะคะไม่ได้อยู่ LA อีกแล้วอันนี้แอบแวบมานิวยอร์กค่ะคราวนี้แบบว่าโชคดีมากเพราะว่ามาถึงนิวยอร์กด้วย First Class แบบ Full Flat มาต่อกันในรถค่ะพอดีว่าเพื่อนมารับแล้วนี่เพื่อนบูมค่ะเจ้าถิ่นนิวยอร์กมานิวยอร์กแล้วไม่เจอคนนี้คือเหมือนมาไม่ถึงนะต่อก็คือที่เมื่อกี้เล่าว่าแบบได้นอน full flat มาแบบฟรีได้มายังไงก่อนอื่นเลยคือมันทุกอย่างมันไม่ได้ฟรีขนาดนั้นหรอกก็คือเบนเที่ยวเยอะใช่ไหมแล้วเบนก็ได้เรียกว่าอะไรเหมือนเป็นแพลตินัมของ United ซึ่งมันก็เลยมีโอกาสได้อัปเกรดเสร็จแล้วบินในประเทศอเมริกามันมีทริคอยู่ว่าแบบคือเครื่องบินส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างเป็นลำเล็กจะไม่ค่อยมี full flat ถึงแม้ว่ามันบอกว่าเป็น first class มันก็ยังเป็น first class ที่แบบเก้าอี้โซฟาใหญ่ๆซึ่งแบบก็สบายขึ้นนิดนึงแต่ก็แบบไม่ใช่จะนอนได้นึกออกมาแต่แบบการบินมาจาก LA มานิวยอร์กเนี่ยคือมันแบบกรุงเทพญี่ปุ่น5-6 ชั่วโมงคือจะให้นั่งก็แบบปวดหลังก็เลยแบบขอใช้ความโชคดีและความพยายามร่วมกันเพื่อให้ได้ full flat ละกันก็มันจะมีวิธีเช็คอยู่คือเวลาจองตั๋วให้ลองสังเกตเลือกสนามบินใหญ่ๆเพราะว่าเครื่องที่มี full flat มันจะเป็นเครื่องที่ต้องบินลงสนามบินใหญ่อย่างเช่น LAX Los Angeles International Airport หรือว่าแบบ JFK หรือว่า Newark ต้องเป็นสนามบินใหญ่แล้วก็เป็นหับใหญ่ของสายการบินนั้นๆที่แบบรองรับพวกสายการบินจากต่างประเทศด้วยมันถึงจะมีเครื่องใหญ่ลงได้พวกสนามบินเล็กๆอย่างที่ฝั่ง LA อย่างเงี้ยก็จะมีแบบซานตาแอนนาแบบจอห์นเวย์มีเบอร์แบงค์มีลองบีชซึ่งเป็นสนามบินเล็กสนามบินพวกนั้นไม่ต้องคิดเลยค่ะเลิกหวังว่าจะมี full flat เลิกหวังว่าจะมีสายการบินที่แบบเครื่องใหญ่ๆไปลงก็อันนี้คือทริคแรกทริคที่2ก็คือเวลาจองตั๋วให้ลองเช็คดูว่าเครื่องมันเป็นเครื่องอะไรเป็น Boeing รุ่นไหนเป็นยังไม่ค่อยรู้ศึกษาเรื่อง Airbus แต่อย่าง Boeing ก็คือถ้าเป็น777 757หรือว่า787ส่วนใหญ่จะมี full flat ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่แบบว่าสามารถกินได้แล้วก็Unitedมันดีอีกอย่างนึงคือเวลาซื้อตั๋วสามารถเข้าไปคลิกได้เลยว่าตอนนี้มันมีคนจองอยู่กี่คนแล้วมันมีที่ว่างไหมแล้วว่าที่ว่างอยู่มันเป็น full flat หรือเป็นเก้าอี้โซฟาก็เช็คได้คืออย่างรอบเนี้ยเป็นมาใช่ไหมแล้วเป็นจองตั๋วแค่แบบว่าประมาณ2 อาทิตย์ก่อนบินก็เลยแบบแอบเช็คว่าไฟเนี้ยคนมันว่างเยอะมันจะมีโอกาสก็เลยแบบลงทุนน้อยจากอีโคโนมีแล้วก็ลุ้นอัปเกรดเอาก็เป็นทั้งรักบวกความพยายามนะคะรักอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะเหมือนมีโดนจะถูกหวยแต่ไม่ซื้อหวยก็ไม่ถูกนะจ๊ะเนี่ยพอพูดถึงเรื่องสนามบินใช่ไหมก็อย่างฝั่งนิวยอร์กก็จะมี JFK มีลาโกเดียแล้วก็มีอีกอันนึงคือนิวอร์กที่เป็นสนามบินหลักของฝั่งนี้ซึ่ง JFK กับนิวอร์กเป็นสนามบินใหญ่ซึ่งจะมีเครื่องใหญ่แน่นอนแต่ลาโกเดียเป็นสนามบินเล็กซึ่งมันแบบจะเป็นชอบคือมันสะดวกมันอยู่ใกล้เมืองแล้วก็ใกล้บ้านเพื่อนด้วยเราก็เลยเลือกมาลงนี้มันก็เลยต้องแบบยอมเปลี่ยนเครื่องนิดนึงแต่แบบ United มันไม่มีไฟล์ตรงไปที่ JFK แต่มันมีไฟล์ไปที่นิวอร์กซึ่งนิวอร์กเดินทางเข้าเมืองก็แบบชั่วโมงแล้วให้แบบลากกระเป๋าทุรักทุเลขึ้นรถไฟก็เลยแบบเรายอมเปลี่ยนเครื่องในประเทศดีกว่าแล้วก็ลากกระเป๋าแค่ในเทอร์มินอลมันก็ยังง่ายกว่านะเป็นก็เลยบินจาก LAX ไปลงที่ชิคาโกออแฮร์แล้วก็ต่อมาที่ลาโกเดียคือจากชิคาโกออแฮร์มาลาโกเดียก็ไม่ต้องสืบเนาะเครื่องเล็กแน่นอนแต่อีกเครื่องนู้นหลับสบายค่ะถึงแม้ว่าจะประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งแต่แบบมันก็ชาร์จไวอยู่นะแบบหลับเต็มที่หลับเต็มอิ่มนอนลงไปเลย full flat วันนี้ลงเครื่องมาแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลุยวันดิชกันก่อนเลยละกันนะคะว่าวันนี้วันดิชเป็นที่ไหนของนิวยอร์กแล้วมานิวยอร์กมันก็ไม่ควรพลาดเนอะใบให้ว่าเป็นเบเกิลค่ะถึงแล้วค่ะวันนี้แอบมาบ้านพี่บูมก่อนมาแวะบ้านพี่บูมแล้วก็มาร้านเบเกิลประจำที่มาทุกรอบยังไงก็ต้องมากินร้านนี้แต่นี่คืออยู่ไม่รู้นะว่าอยู่แถวบ้านคือปกติเบนไปกินสาขาในเมืองในแมนฮัตตันแล้วก็
เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยมันมีสาขาที่เอ็มเพิร์สด้วย ใช่ซึ่งใกล้บ้านบูมมาก เอ็มเพิร์สมันเป็นย่านอะไรอ่ะพี่บู เอ็มเฮิร์ตมันเป็นย่านที่เอาง่ายๆถ้าสับโซนเอ็มเฮิร์ตเนี่ยเอเชียอยู่เยอะ ก็คือรวมทุกชาติทั้งจีนทั้งไทยอินเดียฟิลิปปินส์อินโดอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คือส่วนใหญ่ก็คือคนอยู่แถวนี้อันนี้คือเอ็มเฮิร์ตนะแต่อันที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยคือที่ขายเบเกอร์คือตรงนี้คือดงเม็กซิกันนี่คือตรงนี้คือแบบพูดสเปนได้เลยอ่ะโอ้ตายละฉันอยากจะพูดสเปนได้เลยเนี่ยตรงนี้คือเป็นดงเม็กซิกันอยู่คือมันคนละฝากกันฝากนี้ก็คือตรงนี้เรียกว่าแจ็คสันไฮเนี่ยฝั่งนี้แจ็คสันไฮนะครับแต่ถ้าพอฝั่งข้างหลังตรงนั้นคือเอ็มเฮิร์ตเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลเอ็มเฮิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแยกฝั่งกันฝั่งนี้ก็เม็กซิกันอยู่เยอะฝั่งเอ็มเฮิร์ตก็เอเชียอยู่เยอะหน่อยบ้านบูมอยู่ก้ำกึ่งก็คือไปได้ทั้งสองฝากเลยจะมาขึ้นรถไฟฝั่งเม็กซิกันหรือจะเป็นรถไฟฝั่งเอเชียใช่ดูหน้าตาสีได้หมดทั้งสองชาติหน้าตาอาจจะอยู่ฝั่งเม็กซิกันใช่คนคิดว่าเราเป็นแม็กเยอะมากคนมาพูดภาษาแบบว่าสเปนิชใส่นางคือแบบบูมพูดไม่ได้จ้ามาค่ะเรามาคุยเรื่องเบเกิลกันดีกว่าคือเบนเป็นคนชอบกินขนมปังทุกคนก็น่าจะรู้แล้วก็เบเกิลเอาจริงๆคือมันไม่ใช่ของนิวยอร์กนะจ๊ะมันเป็นของที่ไหนมันเป็นของมันต้นตำรับมาจากประเทศโปแลนด์เป็นพวกแบบชาวยิวใช่ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี1610โดยประมาณซึ่งเขาเอาไว้ให้ผู้หญิงที่เรียกว่าอะไรที่เพิ่งคลอดลูกกินเขาบอกว่าขนมอันนี้เอาไว้กินเพื่อที่แบบว่าเป็นการไม่เชิงบำรุงแต่แบบว่าเป็นกุศลและกันให้เด็กแข็งแรงให้ลูกแข็งแรงแล้วก็ให้แม่แบบว่าแข็งแรงเริ่มต้นมาจากตรงนั้นเสร็จแล้วพวกชาวยุโรปชาวโปแลนด์ชาวยิวก็อพยพเข้ามาที่นิวยอร์กเขาก็พาเบเกิลนี้มาด้วยมันมีดงยิวที่แบบเยอะๆหน่อยเสร็จแล้วความพีคก็คือเมื่อก่อนเขาเข้ามาขนาดของเบเกิลประมาณ3ออนซ์ก็ประมาณ80 กรัมแต่ตอนเนี้ยให้ทายว่าเท่าไหร่ใหญ่อยู่นะ1ชิ้นคือ6ออนซ์ใหญ่อยู่นะคือแบบเกือบ180 กรัมก็คือแบบดับเบิล3 เท่าของไซส์แรกโหดมากก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่าเบเกิลร้านนี้เมนูวันดิชเป็นยังไงและเด็ดแค่ไหนนะคะไปค่ะได้มาแล้วค่ะคือชิ้นใหญ่บูมอันนี้สั่งเป็นโนวาคลาสสิกก็คือเป็นสโมกแซลมอนแต่จริงๆแล้วคำว่าโนวามันไม่เชิงสโมกแซลมอนเคยได้ยินมาว่ามี3อย่างมีสโมกแซลมอนมีล็อกแล้วก็มีโนวาเคยได้ยินล็อกแล้วรู้ไหมว่ามันต่างกันยังไงสโมกแซลมอนก็คือเอาแซลมอนไปลมควันตรงตัวใช่ไหมแล้วล็อกก็คือเป็นแซลมอนที่เอาไปหมักเกลือหรือแช่เกลือเพื่อแบบว่าถนอมอาหารส่วนโนวาเป็นลูกครึ่งระหว่างล็อกกับสโมกแซลมอนก็คือเอาไปแช่เกลือก่อนเพราะฉะนั้นจะเค็มน้อยกว่าล็อกแล้วก็ไปลมควันต่อยนิดนึงก็คือเป็นลูกครึ่งก็คืออันนี้อันนี้คืออันที่เราสั่งใช่แล้วเราก็สั่งมาคู่กับeverything bagel ใช่แล้วก็จะมีครีมชีสของเขาเราก็เลือกรสชาติของครีมชีสได้ใช่เรามีเยอะมากคราวนี้เลือกเป็นล็อกเพื่อความแบบให้มันแซลมอนเต็มที่แบบแซลมอนไปเลยแล้วมันมีดริลด้วยจะเพิ่มความแบบเปรี้ยวความตัดเข้ามาจะเริ่มกินแล้วนะกินเลยขอลองนะครับคือใหญ่มากมันจะอ้าปากให้หมดเลยแหละคือเราชอบตัวแป้งของนี่ตัวเบเกิลมันนิ่มไม่ต้องมีความเหนียวหนึบแต่ก็ในนี้นิ่มแล้วก็ตัวครีมชีสเขาก็ไม่ได้เสิร์ฟแบบเย็นมากมันจะทำให้แบบจุดอุณหภูมิช่องมันก็เลยจะแบบไม่หนักเกินไปเลยนะนี่พูดตรงเป็นคนที่ไม่ปลื้มไอเบเกอร์เพราะเรื่องนี้แหละบางร้านคือแข็งอย่างเดียวใช่ข้างในไม่ได้เลยใช่แต่อันนี้คือข้างในอร่อยมากใช่เพราะว่าเบเกอร์ที่แบบบางทีถ้ามาช่วงกลางวันก็จะไม่อร่อยแล้วแบบเขาจะทำแบบแข็งแต่ที่นี่ร้านนี้คือมากลางวันมาบ่ายก็ยังแบบเกิดอยู่เพราะแบบเทอร์โอเวอร์เรทก็สูงมากแบบคนไปคนมาเยอะมากบางคนก็ซื้อแบบเบเกิลกับทำที่บ้านเองอะไรอย่างเงี้ยดีมากดิเบนรู้นี่ไม่ใช่สายขนมปังใช่คนนี้ไม่ชอบกินขนมปังนี่แบบแฮปปี้เอนจอยนี่กินไปครึ่งกินแล้วค่ะอร่อยนิ่ม
ก็นี่แหละค่ะ One Dish Bagel in New York ของเบนใครมาก็ขอแนะนำเลย ร้าน Liberty แล้วก็ขอแนะนำเป็น Nova Classic อันนี้แหละอร่อยกำลังดีไม่แฟนซีเกินไปแล้ว มีกี่สาขานะคะ มี3 สาขา มีที่มิดทาวน์นิวยอร์กมิดทาวน์ตรงแมนฮัตตันเลย แล้วก็มีที่เอ็มเพิร์ตอีกสาขาหนึ่งไปใส่ Google นะคะจำไม่ได้แต่แนะนำควีนนะ เพราะว่าคนน้อยดี ใช่ คนไม่เยอะไม่บิดซี่แล้วร้านก็แบบจะโลคอลดี ใช่ โอเคค่ะงั้นก็คลิปนี้วันดิชของเราคือ Nova Bagel นะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะมาตามว่าบินจะพาไปเที่ยวไหนไปกินอะไรนะคะบ๊ายบายค่ะพี่บูมฝากรายการหน่อย โอเคค่ะฝากรายการวันดิชนะคะ ซึ่งอันต่อไปไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่ณตอนนี้ enjoy กับเบเกอร์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย